ดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน Set Press Announcement ของบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 3 ปีงบประมาณ 2565 ซึ่งครอบคลุมระยะเวลา 3 เดือนนะคะตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2565 ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารระดับสูงนะคะที่มาร่วมแถลงการแล้วก็ตอบข้อซักถามของนักลงทุนค่ะMay I introduce our top executive management of Delta Electronics Thailand who joined the virtual session with us today. First, Mr. Jackie Chan, President of Delta Thailand. Second, Ms. Nipaporn Jerajariwong, Chief Financial Officer. สวัสดีค่ะ And my name is Anjali Jeratam from Investor Relations. หลังจากที่ท่านผู้บริหารจบหัวข้อการนำเสนอเราจะเข้าสู่ช่วงของการถามตอบค่ะระหว่างนี้ท่านนักลงทุนสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาไว้ได้เลยนะคะเราจะแปลแต่ละคำถามให้ทางผู้บริหารรับทราบหลังจากผู้บริหารได้แจ้งคำตอบแล้วทาง IR จะสรุปประเด็นสำคัญให้ท่านทราบเป็นภาษาไทยอีกครั้งค่ะ Now I'd like to hand over to Jackie, our president, to begin the presentation today. Welcome to the Delta Electronics Thailand Q3 2022 press release. I think it's today we will have the start as the usual from the business operation highlight and go through the financial highlight and following with the Q&A. So let me quickly run through with you the overall executive summary. Despite a weak global economic outlook, demand for essential infrastructure will remain, and the Delta Thailand's data center, telecom power, and the EV-related business continue to see growth in line with market demand. Rising energy costs and the interest rate hike to curb inflation, among other factors, are causing a slowdown in global economy. However, compared to the other regions, Southeast Asia is less impacted. Due to easing of the lockdown in China and the logistic bottlenecks, Delta Thailand has improved delivery to customers and had significant growth in Q3 2022 compared with Q2 2022. The third point is the recent easing of the logistics situation is improving the global semiconductor shortage in some sectors. However, ongoing challenges remain, especially for the automotive sectors. Delta Thailand is continuing production capacity expansion and fulfilling delivery of the backlog orders while working with partners to manage risk and finding solutions to mitigate risk from global material logistics and the cost issues. And let's quickly look into the business outlook part of it. First, let's have a look into the market outlook. And rising energy cost and the interest rate hike to curb inflation, among other factors, are causing a slowdown in the global economy. In July 2022, the IMF forecast global growth to slow from 6% in 2021 to 3.2% in 2022. This is largely due to stalling growth in the US, Europe, and China. However, growth in ASEAN will increase from 3.4% to 5.3% in the same period with moderate growth for Thailand. The rise in oil price and the incentives make EVs an increasing attractive choice for drivers. Meanwhile, growing demand for cloud computing and the other digital services, along with the 5G rollout, continues to drive growth in data center and the telecom power. Therefore, despite the global economic risk, we still seeing supply chain disruptions and the critical component shortages, like the semiconductor for EV, as one of the ongoing risks for the manufacturers with potential impact to cost, delivery, and the gross profit. And what do we do in terms of the Delta actions?
Delta remains committed to our sustainable development strategy, with continuous development in solutions addressing the global megatrend and the RE100 project. We continue to prioritize the well-being of our workforce and are making changes to our COVID-19 prevention in accordance with the direction of the Thailand government. In Q3 2022, Delta production supply situation is stable, and the new product launches are on track. Delta momentum in expanding our EV charging solutions in Thailand to support Thailand's 4.0 and the further market penetration in the region remains strong. Delta is closely monitoring the global supply chain situation and working with our partners to minimize the disruption, find solutions, and maintain continuous operations. This including qualifying multiple sources for every component technically feasible. And then from another business outlook, let's have a little more close look into the different countries. The Thailand side of it, Delta Thailand's industrial automation business had good growth in Q3 2022 compared with the last quarter. A major contribution was from main distribution channels and a new customer in Thailand and Vietnam. And Delta Thailand's EV charging station business has seen excellent growth of Q3 2022 compared with last quarter as well, as a backlog are fulfilled together with the new project installations. The year-on-year growth is also strong. And the India side of it, Delta India had over 20% revenue growth in Q3 2022 compared with Q2. The major revenue contributions are from telecom power, data center, and the EV charging related business. Major issues are some material shortage due to global supply chain issues. And then for the Southeast Asia and Australia, New Zealand side of it, Delta also had a significant growth of over 60% in Q3 compared with Q2 this year, with major contribution from the telecom power related business. And Delta Australia revenue had significant growth over 50% in Q3 2022 compared with Q2 2022, mainly due to the revenue from the data center customers. And from the European side of it, Delta Europe automotive business had good growth in Q3 2022 compared with Q2 due to the easing of the logistics bottlenecks, and Delta in close cooperation with partners to find solution to global material shortage, including insufficient IC supplies. Similarly for the industrial and the medical power business, Q3 2022 seems healthy growth compared with Q2 due to lifting of the COVID-19 restriction in China. Delta is taking the maximum efforts to increase delivery to meet high demand. And quickly looking to the awards and the recognitions. July 27, 2022, Delta Thailand had its environmental, social, and governance rating upgrade to AA level in 2022 from A in 2021 by MSCI Global Industrial Leadership in Employee Management Practice, following the 2022 assessment and the rating actions. And Delta Thailand is in the MSCI Global Standard Index list 2022 in recognition of the excellent business and the corporate ESG performance. And Delta Plan 7 is also officially received the LEED Gold certification. In August 16, 2022, Delta Thailand held the official LEED Leadership in Energy and the Environment Design Gold certificate in the new construction category. Ceremony at its new Plan 7 in Well Industrial Estate, Chanchansa. Delta's original energy
efficiency solution optimize energy performance and exceed baseline energy performance by 28%. And quickly look into the operation development. We do have quite some sustainable development, and I would like to highlight two major points of it. The first is that we continue to support the innovative Thai talent and the startup for Thailand's 4.0 development. In August 2022, Delta Thailand sponsored a student team from top university in Thailand to join the 8th Delta International Smart and Green Manufacturing Contest, also known as a Delta Club. This year, the 3 winning teams from Thailand are grand prize from the Mahito University, second prize for Kasensa University and the Burapa University. Delta, in the meantime, Delta also joined hands with the Ministry of Industry Department of the Industrial Promotion to host the Angel Fund for Startup 2022. Award ceremony this year, Delta award 4 million baht in funding, including 1 million baht to the first prize winner team, and the generate economic value of over 600 million baht in the past 7 years. Then further looking to the business development, Delta also launched the data center precision cooling solution and appointed a new Philippine distributor. On July 2022, Delta launched the data center precision cooling solution to the Philippine markets and appointed Super Air Refrigerations and the Contractors Inc. as the national distributor. And Delta also having the Indonesia host the first virtual conference to discuss smart manufacturing and the green digital infrastructure for Indonesia. This is also the first activity we are doing, and then to try to promote the industrial and for the smart manufacturing and the green digital infrastructure. And innovation development portions, we also unveil the new DC EV fast chargers, B2X innovations, and the energy solution at ASEAN Sustainable Energy Week 2022. On September 2022, Delta Thailand showcases the latest EV charging and the energy solution at the ASEAN Sustainable Energy Week at the Queen Sirikit National Convention Center, Bangkok. Product highlights including Vehicle 2X bidirectional charger, 6.6 kilowatt, and the DC city charger, 200 kilowatt, and the ultra fast charger, 200 kilowatt. In the meantime, we are also co-work with the Chonghua Telecom, announced the success of its 5G private network deployment project for Delta Thailand. On September 2022, Chonghua Telecom announced the successful deployment of the 5G private networks for Delta Electronics Thailand Bangkok Factory Plan 1. And following the MOU of the 5G network, we are also collaboration by the National Telecom and the White Space and the Delta Electronics Thailand and the Chonghua Telecom that started from the 2021. Operation development, we also have some look into the production. Delta Thailand production revenue has had 9.4% growth in Q3 2022 compared with Q2. Major contribution was from automotive, telecom power, and the networking storage power. And the Delta India key factories, Ludhiana and Gurgaon, achieved a total of 122% of the production target, and the total achievement in all Delta India plants was 95%. And that's the overall business highlight and also market information to share with all of you. Thank you. ขอบคุณมากครับ ค่ะคุณเจคทีจากสถานการณ์เงินบาทอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องช่วยให้รายได้ไตรมาส 3ของบริษัทมันอยู่ที่ 31,324 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 46.9% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนนอกจากปัจจัยอัตราแลกเปลี่ยนแล้วกลุ่มสินค้า Power Electronics โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ Cloud Storage และ Data Center
ยังคงได้รับคำสั่งจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับไตรมาสก่อนหน้านี้โดยเฉพาะ power supply ที่ออกแบบโดยเฉพาะพิเศษสำหรับลูกค้าและรถยนต์ไฟฟ้าพัดลมอิเล็กทรอนิกส์และระบบจัดการความร้อนรวมทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์ระบบอัตโนมัติสำหรับภาคอุตสาหกรรมซึ่งการเพิ่มขึ้นของยอดขายอย่างมีนัยสำคัญเช่นนี้ทำให้กำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นเป็น 7,300 ล้านบาทหรือ 23.3% เมื่อเทียบกับเป็นการเติบโต 77.9% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนกำไรจากการดำเนินงานในไตรมาสนี้อยู่ที่ 3,774 ล้านบาทหรือ 12% ของรายได้เพิ่มขึ้น 188% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปีที่แล้วซึ่งก็มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของสินค้าที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้กำไรสุทธิอยู่ที่ 4,110 ล้านบาทหรือ 13.1% ของรายได้เพิ่มขึ้น 244% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนซึ่งเมื่อปีที่แล้วทางบริษัทได้รับรู้ค่าเสียหายจากน้ำท่วม 393 ล้านบาทถ้าไม่รวมรายการดังกล่าวกำไรสุทธิยังเพิ่มขึ้น 159% นอกจากธุรกิจหลักที่ทำกำไรแล้วยังมีกำไรจากรายการอื่นๆ 402 ล้านบาทซึ่งเป็นกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน 215 ล้านบาทและรายการที่เรียกเก็บจากลูกค้า 130 ล้านบาทส่วนทางการเงินที่สำคัญ 9 เดือนแรกของปีนี้เมื่อเทียบกับ 10 ปีที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทุกตัวนะคะโดยเฉพาะ EPS และ ROE คุณแจ็คกี้และคุณนิพาพรนะคะสำหรับวาระการนำเสนอของท่านผู้บริหารก็ได้เปิดตาม presentation ที่เราเตรียมมาแล้วนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของการถามตอบค่ะทางนักข้อมูลสัมพันธ์นะคะอยากขออนุญาตสรุปสาระสำคัญของการนำเสนอในไตรมาสนี้นะคะสำหรับภาพรวมในไตรมาส 3ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าบริษัทสามารถสร้างยอดขายเติบโตได้อย่างน่าพอใจเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะคะซึ่งเราได้รับผลกระทบในเรื่องของเทศกาลวันหยุดยาวสงกรานต์ประกอบกับสถานการณ์เป็นตัวในเรื่องของโลจิสติกส์เนื่องจากมาตรการปิดเมืองใหญ่ในประเทศจีนนะคะเพื่อควบคุมการระบาดของโควิดในไตรมาสนี้ตัวโลจิสติกส์แบ็คล็อกที่ติดขัดตามท่าเรือต่างๆเนี่ยก็ได้คลี่คลายลงนะคะทำให้เราสามารถเร่งรัดในเรื่องของการผลิตและก็ส่งมอบให้แก่ลูกค้าเพื่อที่จะแคชอัพเรื่องของยอดขายได้ทันในช่วงครึ่งปีหลังนะคะหากดูในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยยอดขายไตรมาสนี้ของเราอยู่ที่849 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่งคิดเป็นอัตราเติบโต 32% จากปีที่แล้วและเติบโตกว่า 5% นะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนซึ่งเรียกว่ามีฐานที่สูงทั้งในส่วนของรายได้และก็ผลกำไรที่ค่อนข้างจะดีกว่าที่ตลาดได้คาดการณ์ไว้ในไตรมาสที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าสินค้าของเราเนี่ยยังคงเป็นที่ต้องการค่อนข้างจะสอดคล้องกับแนวโน้มของตลาดเป็นอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ EV หรือว่า Data Center กลุ่มผลิตภัณฑ์แฟนแล้วก็ Thermal Solution นะคะรวมถึงผลิตภัณฑ์ระบบอัตโนมัติภาคอุตสาหกรรมตัว Industrial Automation ซึ่งยังคงเป็น growth driver หลักๆที่จะขับเคลื่อนการเติบโตของยอดขายแล้วก็รายได้ของเราอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะคะในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นในไตรมาสนี้ค่ะในรูปแบบสกุลเงินดอลลาร์นะคะอยู่ที่ 23.2% เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากปีที่แล้วนะคะเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในปีที่แล้วเนี่ยทำให้เราได้รับผลกระทบในเรื่องของมาร์จิ้นปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วก็เราสามารถผลักดันยอดขายในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีอัตรากำไรที่ดีนะคะทำให้ product mix ของเดลต้าเนี่ยยังคง healthy แล้วก็ยังช่วยบรรเทาความเสี่ยงในเรื่องของดีมานด์ชะลอตัวที่อาจจะกระทบในบางตลาดหรือบางกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังคงมีความไม่แน่นอนค่ะส่วนที่เราอาจจะเริ่มเห็นผลกระทบบ้างอาจจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับทางฝั่งคอน sumer นะคะซึ่งอาจจะมีประเด็นเรื่องของกำลังซื้ออ่อนตัวตามสภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นสำหรับในส่วนของกำไรสุทธินะคะในสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ9 เดือนแรกปีนี้เนี่ยเรามีกำไรสุทธิประมาณ320 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเรียกได้ว่าเติบโตกว่าเท่าตัวนึงเมื่อเทียบกับระดับ157 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วง9 เดือนของปีที่แล้วค่ะสำหรับในส่วนของผลการดำเนินงานแต่ละสายธุรกิจนะคะขออนุญาตสรุปสั้นๆว่ากลุ่ม Power Electronics นะคะซึ่งยังคงเป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตโฟลิโอของเราโดยมีสัดส่วนประมาณ 79% ของยอดขายรวมนะคะก็ยังคงเป็นตัวที่ขับเคลื่อนการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งดีมานด์ในตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น Custom Design Power Supply นะคะยังมีดีมานด์ที่เพิ่มดีขึ้นต่อเนื่องทุกไตรมาสแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของตัวอัตรากำไรรวมถึงกลุ่ม power supply สำหรับ support เรื่องของ server แล้วก็ networking ต่างๆค่ะถัดมากลุ่มตัวผลิตภัณฑ์พัดลมนะคะแล้วก็
ผลิตภัณฑ์ด้าน thermal management solution ค่ะตัวนี้เราก็จะมุ่งเน้นเรื่องพัดลมสำหรับรองรับ automotive application นะคะซึ่งยังคงมีแนวโน้มขยายตัวได้ดีต่อเนื่องค่ะโดยใน9 เดือนแรกของปีนี้ได้ยอดขายในกลุ่มนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ283 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเติบโตประมาณ 32%เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะซึ่งทั้งปีมียอดขายเกือบ300 บิลเลียนล้านเหรียญสหรัฐนะคะเนื่องจากการเพิ่มกำลังการผลิตของเราที่โรงงานใหม่ในนิคมอุตสาหกรรมเวลโรก็เป็นไปตามคาดนะคะทำให้สามารถเพิ่มยอดขายได้อย่างต่อเนื่องถัดมาค่ะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ EV Solution นะคะปีที่แล้วเราได้รับผลกระทบในปลายไตรมาส 3จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ทำให้เกิดความเสียหายที่คลังสินค้านะคะซึ่งเป็นปัจจัยเฉพาะที่ส่งกระทบถึงเรื่องของวัตถุดิบและการผลิตค่ะสำหรับ9 เดือนแรกของปีนะคะตัวยอดขายผลิตภัณฑ์ EV ในสกุลเงินดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ400 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเรียกได้ว่าสูงกว่าปีที่แล้วปีซึ่งมียอดอยู่ที่397 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะโดยอัตราการเติบโตค่อนข้างจะเร่งตัวขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะโดยเฉพาะในไตรมาส 3ที่ผ่านมาแล้วก็ยอดขายเพิ่มขึ้นได้ดีทั้งในตลาดยุโรปและอเมริกาค่ะสำหรับกลุ่ม EV นะคะบริษัทก็ยังคงมุ่งเน้นการขยายกำลังการผลิตเพิ่มเติมเพื่อรองรับแผนธุรกิจนะคะพร้อมกับปรับปรุงอัตรากำไรค่ะจากการผลิตที่มีปริมาณเยอะขึ้นนะคะแล้วเรายังเชื่อว่าภาพรวมของกลุ่มนี้เนี่ยยังมีแนวโน้มที่ดีแต่ว่าต้องมอนิเตอร์ในเรื่องของสถานการณ์วัตถุดิบแล้วก็การขาดแคลนตัว IC chipset อย่างต่อเนื่องค่ะถัดมาเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ระบบอัตโนมัตินะคะหรือว่าตัว automation business ซึ่งเราค่อนข้างจะมุ่งเน้นในเรื่องของตัว industrial automation นะคะปัจจุบันเนี่ยการขายทรงตัวจากไตรมาสที่แล้วแต่ภาพรวม9 เดือนของปีขึ้นประมาณ 23% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพสูงในการขยายตลาดเพิ่มเติมใน Southeast Asia นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือเวียดนามค่ะสำหรับกลุ่มICT Infrastructure นะคะตัวนี้ก็มี contribution ที่สำคัญจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ communication แล้วก็ information solution ค่ะซึ่งตอนนี้ยอดขายค่อนข้างทรงตัวนะคะภาพรวม9 เดือนแรกของปีนี้เติบโตประมาณ 5% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วและกลุ่มผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งที่สำคัญของตัว infrastructure business group นะคะก็คือเรื่องของ energy infrastructure ซึ่งปัจจุบันเราทยอยปรับเพิ่มยอดขายมากขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ EV charger solution ต่างๆค่ะสุดท้ายนี้นะคะเป็นโฟกัสของผู้บริหารที่สำคัญในปีนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการบริหารวัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพื่อเร่งดำเนินการส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าได้ทันตามกำหนดนะคะพร้อมกับควบคุมเรื่องของต้นทุนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเพื่อดึงอัตรากำไรให้ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะพร้อมกับเรื่องของการบริหารสต็อกและก็เงินสดหมุนเวียนจะเห็นได้ว่ากระแสเงินสดของเราเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะคะเพิ่มสูงขึ้นในไตรมาสนี้ขณะเดียวกันเรื่องของแผนการขยายการผลิตก็ยังคงค่อนข้างวางแผนนะคะเป็นไปตามประมาณการของเราด้วยเป็นการขยายที่โรงงานใหม่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูหรือว่าที่ประเทศอินเดียนะคะแล้วก็ที่สโลวาเกียค่ะถัดมานะคะในเรื่องของภาพรวมตัว guidance ของปีนี้นะคะผู้บริหารยังคงมุมมองอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็ยังคงเรื่องของการเติบโตไว้ในประมาณการเดิมนะคะก็คืออยู่ที่ double digit growth ซึ่งอาจจะอยู่ในเรนจ์ประมาณ 10-20% นะคะเหมือนเช่นเดิมค่ะโดยมีปัจจัยสำคัญที่เรายังเฝ้าระวังนะคะก็คือประเด็นในเรื่องของตัววัตถุดิบค่ะแล้วก็เรื่องของการขยายกำลังการผลิตนะคะรวมถึงในเรื่องของสถานการณ์อื่นๆก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมหรือว่าปัญหาโควิดระลอกใหม่ก็คิดว่าน่าจะคลี่คลายไปแล้วค่ะขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามเลยนะคะขณะนี้มีคำถามเข้ามาค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะไม่ทราบว่าทางเดลต้ามีการศึกษาหรือกำลังพัฒนาโฟโตนิกชิปบ้างหรือเปล่า Investor would like to know if Delta has been studying or in the development phase of photonic chips. Is it comment to Jackie for this? The question again. Delta has been in the study phase or in the current development phase of photonic chips at all? Not to my understanding. Yeah. ก็เป็นไม่ได้อยู่ในสโคปของเรานะคะทำที่ท่านประธานได้เรียนชี้แจงถัดมาค่ะแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 4 ของปี 65 นะคะจะมีการเติบโตเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือไตรมาสก่อนหรือไม่เนื่องจากอะไรนะคะและบริษัทยังคงเป้ารายได้จากการขายในปีเติบโตในระดับ2 หลักหรือมากกว่า 10% เมื่อเทียบกับปีก่อนหรือไม่หากเติบโตเนื่องจากปัจจัยอะไรบ้างค่ะ For this question, the business outlook in the fourth quarter of this year, we
Are we expecting further growth Q on Q as well as year on year based on what factors? And in terms of the guidance, are we maintaining the same revenue guidance at double-digit growth more than 10% comparing to last year? And what is the growth driver for this? ขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้นะคะเนื่องจากว่าเราก็เริ่มเข้าใกล้สู่ช่วงปลายปีไปแล้วนะคะจริงๆถ้าเราดูผลประกอบการในรอบ9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นว่าอัตราการเติบโตของยอดขายใน US ดอลลาร์เทอมนะคะก็จะอยู่ที่ 25% ก็ค่อนข้างจะ beat expectation แล้วก็ตัว guidance ที่เราได้ให้ไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งในเชิงของ seasonality เองแล้วเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างมีอัตราการเติบโตที่เร่งตัวขึ้นกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะคะประกอบกับสถานการณ์ที่เคยเป็นอุปสรรคของเราในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีแนวโน้มที่ผ่อนคลายลงนะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของตัวChina lockdown ต่างๆนะคะก็มีการผ่อนคลายลงบ้างนะคะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของตัววัตถุดิบซึ่งหลายๆตัวเนี่ยมีแนวโน้มที่คลี่คลายลงยกเว้นในส่วนของตัว semiconductor สำหรับบางproduct อย่างเช่นตัว automotive อันนี้ก็ยังเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะมี tight supply แต่ในส่วนของภาพรวมสถานการณ์วัตถุดิบเรียกได้ว่าผ่อนคลายตัวลงเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งปีแรกนะคะทำให้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราเร่งขับเคลื่อนการผลิตแล้วก็การส่งมอบให้กับลูกค้าได้เพิ่มเติมในช่วงครึ่งปีหลังนี้ประกอบกับเรื่องของตัวค่าเงินนะคะก็ยังคงมีแนวโน้มอ่อนค่าก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการดำเนินงานนะคะแต่ว่าก็จะช่วยสนับสนุนเรื่องของการปรับปรุงอัตรากำไรขั้นต้นให้กับผลงานของเราในช่วงครึ่งปีหลังเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นในส่วนของไตรมาสที่4นะคะเราก็ยังคาดการณ์ว่าตัวโมเมนตัมของการเติบโตก็จะยังคงมีโมเมนตัมเชิงบวกนะคะในส่วนของเป้ารวม guidance Maybe I could add a little bit comment here. I think it's previously in my presentation, I already mentioned the overall market. If you're talking about the digitalization, infrastructures, and automotive, especially related to EV, we do see they still have the growth potential. But of course, from the consumer side of the related business, and especially through the inflations and the interest rate, etc., and we do see some sort of the impact, and also the business probably won't be that strong compared with previously. But overall, I think we still need to be very carefully looking into the market because there's still a lot of uncertainty, still we're hindering about all the situation, and the chipset is what Anjali is mentioning about. We're still facing some shortage, especially from the automotive sectors. So this is the very critical part, and we are actively working with our alternative supplier to make this situation better. So this is further comment I'd like to add. ขอบคุณค่ะคุณแจ็คกี้สำหรับคำตอบเสริมเพิ่มเติมนะคะในส่วนของมุมมองจากทางท่านประธานนะคะก็คือจากแนวโน้มเรื่องของ digitalization ต่างๆเนี่ยทำให้เรื่องของศักยภาพการเติบโตในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ data center ต่างๆเนี่ยยังคงมีแนวโน้มที่จะไปต่อได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีความกังวลจากสถานการณ์เศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ผลกระทบที่จะมีต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคนะคะเราเองก็อย่างที่เรียนว่าก็เริ่มเห็น impact บ้างสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานของผู้บริโภคค่ะดังนั้นแนวโน้มของที่มาในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าอาจจะไม่ได้เติบโตอย่างเข้มแข็งมากนักนะคะถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องสถานการณ์ความไม่แน่นอนในตลาดที่ทำให้เราคงไม่ปรับมุมมองของตัว revenue guidance ในช่วงเวลาที่เหลือของปีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์การแข่งขันวัตถุดิบตัวสำคัญอย่างตัว IC chipset ซึ่งจะมีผลกับตัว automotive application นะคะตัวนี้บริษัทก็ยังคงเร่งทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์ค่ะเพื่อที่จะหาตัวแหล่ง supply ที่เป็น alternative sourcing นะคะที่จะช่วยเสริมเรื่องของการผลิตของเราให้เป็นไปตามบัดเจ็ตค่ะแยกไปคำถามต่อไปภาพรวมรายได้ในไตรมาส 4อันนี้ได้ตอบไปแล้วนะคะข้อแบบมาค่ะแผนงานของปี 2566 นะคะจะเป็นอย่างไรคาดหวังการเติบโตในปีหน้าเท่าไหร่นะคะ For this question I'd like to have the word with Jackie. Investors would like to know the business plan for the next year and are you expecting how many growth for 2023? Well, I think it's
like what we are mentioning, the uncertainty in the market still is quite unpredictable. So, but internally, I think it's in the Delta side of it, we always target on the hopefully for the two-digit growth in that sort of direction. Of course, it's still depending on the overall situation, including the material, including the geographical, and including on the overall global situation. So what I see is that still some of the area might be not that clear in the first quarter of the next year, and even in this coming 2 months. I think that we need to closely monitor and watching on this part of it. สำหรับภาพรวมในปีหน้านะคะยังคงมีสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเนื่องจาก moving factors แล้วก็ความไม่แน่นอนในสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะทำให้ในเชิงของการประมาณการเนี่ยเราก็ยังคงหวังว่าน่าจะสามารถสร้างการเติบโตได้ในระดับที่เป็น double digit growth นะคะแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เราคงเฝ้าระวังประเด็นหลักจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบค่ะแล้วก็เรื่องของตัวลักษณะตลาดในแต่ละภูมิภาคนะคะรวมถึงสถานการณ์รวมของตลาดโลกค่ะดังนั้นเราก็ยังคงเห็นว่ายังมีบาง area นะคะที่เราอาจจะยังมี visibility ไม่ชัดเท่าไหร่ในส่วนของช่วงต้นปีหน้ารวมถึงในช่วงปลายปีนี้นะคะก็จะยังมีบางส่วนงานที่เรายังต้องคอยมอนิเตอร์สถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ Next question การซื้อที่ดินนะคะ37 ไร่ที่ผ่านมาซึ่งได้มีการประกาศข่าวไปนะคะเราวางแผนว่าจะใช้ทำอะไรบ้างค่ะ The announcement of the land acquisition of 37 rights what is the objectives and the plan for using this investment I think it's the overall the Delta side of it. We do see some of the potential requirements and in the future for the further expansion. And of course, as most of you know, the EV industry is actually growing much faster. And we do see once the material situation is recovering, and that will be one of the key expansion factors. Now, of course, it's the data center side of it, which is also having a good contribution on that part of it. So we do see the future planning, and this part is also important. And the third one is as well, we are committed to have more investment on the engineering. And that part of it, we are also considering to have some land spaces to further enlarge the engineering activities in Thailand. And this is the portion which is also would be part of the consideration. But overall, because we are now also short of some of the warehousing spaces, so this is also could be some portion to consider in the logistic arrangement and the internal use for the warehousing facilities. This is the overall thinking to have the overall planning for the future. สำหรับ potential requirement นะคะที่เราจะมีการขยายการลงทุนเพิ่มเติมในอนาคตเนี่ยปัจจัยแรกนะคะก็เพื่อรองรับตัวกลุ่มธุรกิจ EV ค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเติบโตเร็วกว่าที่คาดการไว้นะคะนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานการณ์วัตถุดิบเนี่ยมีแนวโน้มที่คลายลงนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องขยายกำลังการผลิตเพิ่มเติมเพื่อรองรับอุตสาหกรรมนี้ค่ะถัดมาเป็นกลุ่มพันธุ์ data center นะคะถือเป็น contribution ที่สำคัญและเราจำเป็นที่จะต้องวางแผนเพื่อรองรับการเติบโตในส่วนนี้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวนะคะดังนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่2ค่ะถัดมานะคะเป็นเรื่องของcommitment ของทาง Delta นะคะที่จะร่วมพัฒนาเรื่องของศักยภาพด้านวิศวกรรมศาสตร์สำหรับประเทศไทยนะคะทำให้เราจำเป็นที่จะต้องมีการขยายเรื่องของfacility แล้วก็ space ต่างๆที่จะรองรับการพัฒนาศักยภาพตรงนี้ค่ะและสุดท้ายนะคะเราก็จะยังคงมีความต้องการในการใช้พื้นที่เพื่อที่จะรองรับการใช้งานภายในด้วยจะเป็นเรื่องของพื้นที่สำหรับการทำคลังสินค้าแล้วก็โลจิสติกส์ซัพพอร์ตต่างๆนะคะปัจจุบันก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดอยู่ค่ะดังนั้นต้องจำเป็นที่จะต้องมีการขยายเพิ่มเติมนะคะคำถามถัดไปค่ะต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างไรกระทบการผลิตเราหรือไม่เงินบาทอ่อนค่ามองว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็กระทบกับผลงานเราหรือไม่อย่างไรนะคะ Next question is about the rising cost of raw materials. How is the situation and is it impacting our production as well as the
impact on depreciating Thai baht? Are we expecting the impact on our performance going forward? สำหรับคำถามนี้นะคะทางรายงานขออนุญาตตอบค่ะในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะต้องเรียนว่าก็เป็นไปตามตัวสถานการณ์ของตลาดซึ่งในส่วนของกิจกรรม procurement ของเรานะคะก็มีการมอนิเตอร์เรื่องของสถานการณ์ราคาแล้วก็ซัพพลายอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะคะซึ่งเราเน้นการทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์ในรูปแบบของ long term relationship ทำให้มีการประมาณการร่วมกันทั้งในส่วนของตัว requirement นะคะเรื่องของตัวvolume estimate ต่างๆทั้งจากลูกค้าด้วยแล้วก็จากการทำงานกับ supplier ด้วยทำให้เราสามารถที่จะ mitigate ผลกระทบในเรื่องของตัว shortage หรือว่าเรื่องของราคาที่มีการขึ้นลงได้ในระดับหนึ่งนะคะก็ช่วยบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นในส่วนของต้นทุนการผลิตของเราได้ในระดับหนึ่งค่ะประกอบกับเรื่องของการจัดซื้อร่วมกับทางกลุ่มประเทศที่ได้จากไต้หวันนะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับซัพพอร์ตที่ดีในชิ้นส่วนที่สำคัญนะคะยกตัวอย่างเช่นตัว IC Semiconductor Chipset นะคะถัดมาค่ะเรื่องของเงินบาทอ่อนค่านะคะจากนี้จะเป็นอย่างไรอย่างที่ได้เรียนแจ้งนะคะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะมีผลต่อexporter อย่างเรานะคะในกรณีที่แนวโน้มของค่าเงินบาทยังคงอ่อนตัวก็จะเป็นผลบวกสำหรับต่อการส่งออกนะคะซึ่งจาก sensitivity ที่เราได้เคยเรียนชี้แจงไปแล้วนะคะเราก็มีการประมาณการว่าถ้าค่าเงินบาทมีการอ่อนตัวประมาณสัก1 บาทเนี่ยจะมีผลต่อการปรับตัวดีขึ้นของอัตรากำไรขั้นต้นของเราประมาณ 1% ค่ะปัจจุบันก็ยังเป็นภาพนี้อยู่นะคะคำถามถัดมาค่ะอยากให้ช่วยอธิบายว่ารายได้ของเดลต้าส่วนไหนบ้างที่เป็นลักษณะ recurring income นะคะ Next question Investors would like to understand which part of Delta's revenue structure is the recurring income. We have a very country. I think it's the overall the Delta performance is actually we do see some of the progress and into the future mega trend as well you see. So what we do see in terms of the continuously infrastructure on the data center would be one of the directions, and we will continuously further enhance and expand this area. The second portion, I think, is the future for the more solution activities, and which is related to the no matter on the smart manufacturing or industrial 4.0, and I do see this will be also one of the major emphasized sectors from the Delta in this region. And for sure, from the telecom business, although we are talking about the further rollout, but I do see we still have quite a lot of room to grow, especially for the 5G. And then currently it's slightly slowed down, but we do see some of the countries moving further. And as long as the CapEx investment or the market situation is getting more stable and the cost of the overall is not that significantly increased, we do see the telecom portion still will be one of the contributors. And the last not the least is the automotive side of it. The EV, although at this moment we are having good growth, but it's still as a kind of a starting phase from the overall global EV expectations and the demand. So we do see this portion will be continuously supporting the future growth and expansion as well. สำหรับพอร์ตโฟลิโอของเรานะคะสัดส่วนรายได้ที่น่าจะยังคงสร้างการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะท่านประธานก็ได้ให้เอาไว้หลายข้อนะคะส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับตัวสื่อข้อมูลหรือ data center นะคะยังคงเป็นเทรนด์ที่ยังมีแนวโน้มเติบโตแล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับเราเพิ่มเติมต่อเนื่องค่ะถัดมานะคะเป็นกิจกรรมในด้านการให้บริการเรื่องของโซลูชันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสายการผลิตอัจฉริยะหรือที่เรียกว่า smart manufacturing นะคะรวมถึงการที่เราเร่งพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตให้สอดคล้องกับนโยบาย Industry 4.0 ค่ะก็เป็น area หนึ่งที่จะเสริมสร้างความมั่นคงของการเติบโตและก็ตัวรายได้เพิ่มเติม
ถัดมาค่ะเป็นตัวธุรกิจpower supply เพื่อที่จะ support ตัวอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนะคะซึ่งตัวปัจจัยหลักที่สำคัญนี่ยังเป็นเรื่องของการ roll out 5G ที่ผ่านมาก็เห็นว่าอาจจะมี soften demand ไปบ้างนะคะในบางส่วนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยบางประเทศก็ยังคงเป็นในเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะคะดังนั้นน่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมเกี่ยวกับการลงทุนในด้านของ capex แล้วก็สภาพการตลาดที่มีความเสถียรนะคะที่จะทำให้เกิดการขับดันต่อในเรื่องของตัว 5G rollout ต่างๆซึ่งจะเข้ามาเสริมสร้างตัวรายได้ประจำของเราเพิ่มเติมค่ะสุดท้ายเป็นตัวธุรกิจตัว automotive นะคะปัจจุบันนี้อาจจะเห็นว่าการเติบโตก็ค่อนข้างน่าประทับใจดีอยู่แล้วนะคะแต่จริงมุมมองของผู้บริหารตัวนี้เนี่ยยังเป็นเพียงแค่ระยะเริ่มต้นนะคะยังเชื่อว่าตัวธุรกิจ EV เนี่ยจะยังมีการเติบโตเพิ่มเติมจากตัว adoption ในส่วนของตัว mass market นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาแล้วก็น่าจะยังเติบโตได้ต่อเนื่องในหลายตลาดของแต่ละภูมิภาคค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะอยากทราบว่าเดลต้ามีแนวคิดที่จะเข้าไปถือหุ้นผู้ผลิตวัตถุดิบจำเป็นสำหรับการผลิตบ้างหรือเปล่าเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงอีกทาง This is the last question. They would like to ask about whether Delta has an idea to become the shareholders of the suppliers to secure the sourcing of key components that is critical to our production in order to mitigate the risk also. I think it's in Delta. I would not say yes or no for that because it really depends on the market overall situation. For example, if some of the market or the supply situation is because of what we so-called short-term interruptions of the market, then we do see it will come back, and then that's part of it. Probably is not really necessary. But from the Delta side, we are more into the developing with our partners together to help them to be more localizations, to have their manufacturing established in Thailand or in the ASEAN regions. And this will be more on the direction we are push and support them to make them to become available to help us and grow with us together. And sometimes, of course, when we see on some of the system solution levels, and if we do see there's a good opportunity on that part of it, then definitely we would consider to have a further alliance or partnership with our partner together. And this is, we would not say having no possibility on that. สำหรับคำตอบข้อนี้นะคะก็คืออาจจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะคะครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับเรื่องของสถานการณ์ตลาดโดยรวมค่ะถ้าตลาดที่มีเรื่องของการขาดแคลนเนี่ยเราพบว่าเป็นสถานการณ์ระยะสั้นนะคะและเชื่อว่าตลาดก็จะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้จะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมในส่วนนี้นะคะอย่างไรก็ตามแอปโพสของทางเดลต้าค่ะเรามุ่งเน้นการทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์ในรูปแบบของการเติบโตไปด้วยกันนะคะดังนั้นในส่วนของตัวซัพพลายเออร์ที่เป็นmaterial อะไรต่างๆเนี่ยเราพยายามวางกลยุทธ์เรื่องของ localization strategy นะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างให้ซัพพลายเออร์มีความพร้อมที่จะส่งมอบตัววัตถุดิบต่างๆรองรับการผลิตและการเติบโตของเราไปด้วยกันนะคะดังนั้นแนวทางก็จะเป็นไปในรูปแบบนี้มากกว่าแต่อย่างไรก็ตามสำหรับบางสายธุรกิจส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัว system แล้วก็ solution ต่างๆเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่จะได้explore เรื่องของ partnership ต่างๆนะคะตัวนี้ก็เป็น area หนึ่งที่อาจจะมีโอกาสที่เราจะพิจารณาเพิ่มเติมค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีคำถามเข้ามาแล้วนะคะ Could I have one more comment here? Maybe an advertisement for any partners which is you think is you could fulfill Delta's ESG demand and the criteria, and you are very integrity is also a very good company. And if you fulfill what we expected, you're welcome to join us and approach us. Yeah, thank you. ขอบคุณค่ะสุดท้ายก็เป็นการประชาสัมพันธ์สำหรับองค์กรไหนนะคะที่อาจจะมีความพร้อมในเรื่องของการปฏิบัติด้านความยั่งยืนเรื่องของ ESG ต่างๆนะคะต้องการที่จะร่วมกันกับให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วหวังว่าจะได้พบกันอีกในไตรมาสถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ